รายการนี้มีการจัดทำเป็นเสียงบรรยายภาพ Audio Description หรือ AD และคำบรรยายแทนเสียง Closed Caption หรือ CC สำหรับคนพิการทางการมองเห็นและการได้ยินปลายนิ้วมือจิ้มลงบนแป้นพิมพ์แล็ปท็อปห้องแชทบนแอปพลิเคชัน Messenger นิ้วชี้กดที่ปุ่ม Enter เราอยากทักทายนะทอนักกอไก่ทอมายอยักษ์พอหานอหมูไอนักมอเอกวอแหวนเอกนอบูไม่ว่างไม่เป็นไรข้อความที่ส่งไปในห้องแชทขึ้นว่า3 นาทีที่แล้วมีข้อความใหม่ส่งมาใน Messenger สวัสดีค่ะขึ้นโลโก้กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ร่วมกับโลโก้บริษัทบุญมีฤทธิ์มีเดียขึ้นโลโก้รายการหัวใจเราเท่ากันขึ้นข้อความตอนความรักไม่ทำให้คนตาบอดนก1 ตัวเกาะอยู่บนสายไฟขยับไปมาแฟลตที่พักอาศัยมองเห็นตึกสูงอยู่ไกลๆโมบาย2 อันแขวนอยู่ที่ประตูเหล็กดัดเมื่อในวันศุกร์ติวะเนาะวันศุกร์เข้าไปเฮ็ดงานดีบ่ว่ามื้อนี้ไปแล้วเกณฑ์วิวไปแล้วไปมุ่นว่าดีบ่ทันโคนโว้ยไปใส่ดีวะตลาดนัดวัดประดูไปวัดประดูก็ดีเด้เพราะว่าวันศุกร์เนาะวัดประดูของกินอร่อยหญิงวัยกลางคนสวมแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายใช้ลิปสติกสีแดงทาปากเม้มริมฝีปากเข้าหากันแล้วใช้หนังยางสีเขียวมัดผมเป็นจุกชายสะพายกีตาร์นั่งพิงเตียงนอนเยื้องกับหญิงวัยกลางคนถือโทรศัพท์ไว้ในมือครับผมพี่บาสบ่ายโมงวันนี้มีนัดยังครับพี่ไม่มีครับไปส่งที่วัดประดูนะครับโอเคบ่ายโมงถึงที่หมายครับผม11:08 นาที8 นาทีละตัวด้วย2 นิ้วเพื่อปลดล็อกอาบน้ำชายเสื้อสีเทาเข้มลุกขึ้นหยิบผ้าเช็ดตัวสีน้ำตาลเดินเข้าห้องน้ำใช้มือคลำตามแนวผนังและก๊อกน้ำหยิบยาสีฟันออกจากตะกร้าสีเขียวบีบยาสีฟันลงบนแปรงแล้วแปรงฟันชายไม่สวมเสื้อเปิดประตูตู้เสื้อผ้าออกทั้ง2 บานสำหรับเปิดหมวกมันจะมีอยู่เสื้อตัวหนึ่งคือเสื้อตัวนี้นะครับชายผิวคล้ำสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีเทาทับเสื้อโปโลสีดำด้านในหยิบแว่นตาสีน้ำตาลที่วางอยู่บนลำโพงขึ้นมาใช้มือทั้ง2 ข้างจับขาแว่นตานำมาสวมคว้าหมวกปีกรอบสีครีมแถบดำที่วางอยู่ข้างกันมาวางลงบนศีรษะยกกระเป๋าสีดำขึ้นมาสะพายข้างป้าเท้าพร้อมแล้วก็ไปซะนะหญิงสวมเสื้อสีเหลืองลายสับปะรดหยิบกระเป๋าสีชมพูขึ้นมาสะพายหลังชายหญิง2 คนเดินลงบันไดตามหลังหญิงผมดำที่ถือตู้แอมเก้าอี้พับและสะพายถุงกระสอบทั้ง3 คนเดินเรียงแถวผ่านหน้าแฟลตที่พักอาศัยขึ้นข้อความ PK Folk นักดนตรีเปิดหมวกในทุกๆวันก็จะไปเปิดหมวกเป็นส่วนใหญ่ค่ะไปในสถานที่ที่มีคนสัญจรเยอะๆเป็นตลาดเป็นหน้าห้างอะไรพวกนี้ค่ะหญิงผมดำวางตู้แอมลงที่พื้นบริเวณกลางตลาดชายสวมหมวกจับกระเป๋ากีตาร์โปร่งไว้แล้วนั่งลงบนเก้าอี้พับหญิงเสื้อลายสับปะรดใส่ไมโครโฟนเข้าไปในคอจับไมค์เสียบสายแจ็คเข้ากับแอมลองไมค์ปะฟังจากหูไปเลยดังม้วนเราได้หรอผมให้ลมช่วยพัดหัวใจที่ลอยไปจากที่แดนที่เหนือที่ไกลแสนไกลผมรักในเสียงดนตรีเพราะว่าเริ่มเล่นกีตาร์แล้วมีความรู้สึกว่าเพราะมากแต่ว่ามันก็มาสะดุดตรงที่ว่าตอนเรียนหนังสือถึงระดับมหาลัยมีความรู้สึกว่าคนตาบอดเนี่ยไม่แต่เล่นดนตรีเนาะนวดขายลอตเตอรี่เลยมายาคติตรงนี้เลยทำให้ผมต้องวางสิ่งเหล่านี้ไปแล้วฉันก็ได้รับบางสิ่งไม่มีใครที่เขามาผูกพันจนกระทั่งมีพลอยนี่แหละมาทำให้รู้สึกว่าเราต้องมาจริงจังกับมันแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพลอยเขาเป็นคนที่ผมฟังแล้วผมรู้สึกว่าเวลาร้องเพลงเนี่ยเหมือนเสียงเขาจะสนอหัวมากๆขึ้นข้อความเข้มมือกีตาร์วง PK Folk ผู้พิการทางสายตาตั้งแต่กำเนิดผู้หญิงสวมหน้ากากอนามัยหยอดธนบัตรสีเขียวลงในกล่องที่วางอยู่ด้านหน้าพลอยและเข้มพลอยและเข้มนั่งอยู่กลางตลาดเข้มร้องเพลงพร้อมกับเล่นกีตาร์ที่สะพายอยู่
ชายหญิงคู่หนึ่งยืนมองมาที่เข้มกับพลอย หน้าจอมีแสงสีขาววูบขึ้นมาแล้วดับลงเป็นสีดำขึ้นข้อความ10 ปีก่อนหน้านี้ ท้องฟ้าปลอดโปร่งนก1 ตัวเกาะอยู่บนสายไฟประตูเหล็กดัดสีน้ำตาลเปิดค้างไว้ ตอนที่ผมเรียนปีที่ 5เนี่ยมันมีจุดที่สำคัญที่สุดมันทำให้ผมได้พบกับความรัก เรียกว่าเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่มากๆ เป็นความรักที่ผมเองไม่เคยนึกเลยว่ามันจะเป็นความรักที่ยาวนาน แล้วก็เป็นความรักที่มีค่ามากสำหรับผม ตอนนั้นผมกำลังฝึกท่องโลกของโซเชียลอะครับก็สนุกมากเลยในการที่จะแชทสนทนากับคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยผมคิดว่าผมเป็นคนโสดมานานแล้วอะครับยังไงผมไม่มีใครอยู่แล้วอะผมก็เลยคิดว่าเอาวะเราคงไม่ต้องนั่งรอความรักจากใครอีกแล้วแล้วก็ถ้าไม่หาเอาฝั่งนี้ก็ไม่รู้จะไปหายังไงแล้วก็เราจะไปหาใครแล้วเราจะเดินไปคุยกับใครถ้าคนที่เขาเข้ามาในชีวิตเราเขายังต้องจูงเราไปกินข้าวอยู่อย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกยังไง ถ้าเป็นในโซเชียลนี่เราเฟกได้เราปิดบังความตาบอดของเราได้ปิดบังความพิการปิดบังปมด้อยบางอย่างได้ ปิดบังเพื่อที่จะดูว่าถ้าใครสนใจจริงๆ เราก็ค่อยเปิด พลอยนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่บนเตียงนอน จนกระทั่งไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ก็เลยเอา MSN ขึ้นมาเล่น จนแบบข้อความของเข้มเขาเด้งติ้งมาเงี้ยเขาก็เลยทักมา ผมก็เลื่อนรายชื่อไปเรื่อยๆนะใครที่ชื่อแปลกๆชื่อดูแล้วน่าจะสวยชื่ออะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเข้าไปคุยด้วยก็มาเจออยู่ชื่อหนึ่งชื่อปอหลอกนกใครวะปอหลอกนกนี่ใครก็เลยเข้าไปทักวันนั้นจำได้เลยวันที่ 25 ตุลา 2554 จากนั้นผมก็เลยทักไปสวัสดีครับเราอยากทักทายนะไม่ว่างไม่เป็นไรอิจากนั้นก็คุยกันเขาก็ทักกลับมา ก็รู้สึกว่าตอบกลับอยู่นะคะ แต่ว่าก็ไม่ยังไม่ได้คิดอะไร เพราะคิดว่าคงจะเหมือนกับเพื่อนคนอื่นๆที่เขาทัก ขึ้นข้อความพลอยนักร้องนำวง PK4 ผู้พิการทางสายตาจากอาการป่วยในวัย4 ขว ค บ นอะไรชื่อเข้มมากทำได้ทุกอย่าง นึกถึงคนน่าจะอายุเยอะกว่าเรา หรือนึกถึงชื่อโจรในนิยายอะไรที่เคยฟังอะค่ะ ขึ้นข้อความโจรในนิยาย เข้มใช้มือสองข้างจับขาแว่นตาสีน้ำตาลขึ้นมาสวม นิ้วมือของเข้มสัมผัสลงบนแป้นพิมพ์แล็ปท็อปเข้มพิมพ์ข้อความในห้องแชทของพลอยบนแอปพลิเคชัน Messenger ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนหรอครับ ผมก็จะจีบสาวนะมันก็ต้องมีการแซวต้องมีอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยรู้ว่าเป็นผู้หญิงแล้วก็เล่นใหญ่เลยทีนี้ ขึ้นข้อความในแชทระหว่างเข้มกับพลอย แฟนคุณบอกเลิกไปเมื่อวานนี้ค่ะเขาเจอคนใหม่แค่ไม่กี่วันแต่เราอยู่กันมาตั้งนาน แต่ว่าพอเขาบอกว่าเพิ่งอกหักมา จากที่คุยกันสนุกสนานแซวตลกไปก็พอเราได้รู้ว่าเขาโดนแฟนทิ้งเราก็เกิดความรู้สึกว่าเราเห็นใจนะ ก็พยายามคุยไปจีบไปจากนั้นอะเรื่องราวมันเป็นที่น่าจดจำเลย พลอยนั่งหัวเราะอยู่บนเตียงนอน ในมือถือโทรศัพท์ที่เปิดหน้าแอปพลิเคชัน Messenger ค้างไว้ เขาเป็นคนที่พูดดีค่ะ ให้กำลังใจ พอคุยไปเรามีความรู้สึกว่านี่แหละ เป็นเพื่อนก็ได้ เป็นคนรู้ใจก็ได้ เป็นเหมือนแหล่งกำลังใจเราอย่างดี แม่นึกแล้วก็ถ้าผมย้อนเวลาไปได้นะผมจะแต่งเพลงให้เข้ากับบรรยากาศให้เข้ากับความรู้สึกของผมในตอนนั้น แอบเก็บไปคิดว่าเธอน่ารักแอบเก็บไปคิดว่าเธอนั้นสวยงามแอบเก็บไปคิดว่าเราน่ะคู่กัน อะไรประมาณนี้ผมอยากจะเป็นเพลงที่ผมมานึกได้ตอนที่มันผ่านช่วงเวลานั้นมาได้เนี่ยพอได้เล่าถึงเรื่องนี้ผมก็เลยเกิดความรู้สึกว่า ตอนนั้นทำไมสมองผมมันไม่แล่นมันคิดเพลงไม่ออก เข้มนั่งพิงประตูเล่นกีตาร์ เริ่มต้นจากที่เขาคอยคุยด้วยบ่อยๆ แล้วบางวันก็จะมีร้องเพลงให้ฟังด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เธอสวยค่ะ เขาร้องเพลงเป็นเพลงนั้นเป็นเพลงแรกให้ฟัง แต่สวย เข้มใส่เสื้อสีฟ้าสวมหมวกปีกรอบสีครีมสะพายกีตาร์นั่งหันหลังเล่นกีตาร์และร้องเพลง ขึ้นข้อความด้านล่างซ้ายขอบคุณเพลง เธอสวย ศิลปิน W ให้ฉันมีพลอยผมใช้เพลงเธอสวยในการที่จะโทรแล้วก็ร้องให้เขาฟัง จ
ที่ใช้เพลงเธอสวยเพราะว่าเวลาที่เราได้คุยแล้วเนี่ยแม้กระทั่งคุยผ่านตัวหนังสือเราก็รู้สึกว่าคือเขาสวยแล้วอ่ะแล้วพอได้โทรคุยกันปุ๊บเนี่ยมันยิ่งรู้สึกได้เลยว่าเขาสวยจริงๆครับสวยมากๆในจินตนาการของผมในตอนแรกเนี่ยผมก็นึกถึงผู้หญิงที่แบบหุ่นดีหุ่นแบบว่าไม่อ้วนไม่ผอมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพลอยเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นคนที่อ้วนอะไรอย่างเงี้ยครับทำไมมันไม่สเลนเดอร์ มันก็ไม่ได้มีอะไรมาทำให้ความรู้สึกมันตกไป ก็แค่รู้สึกว่าอ๋อไม่เป็นไร อ้วนก็อ้วนไป คิดว่าเขาคงหน้าตาไม่หล่อซึ่งจริงๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าหล่อเป็นยังไงแต่คิดเองนะคะว่าแบบนี้หล่อแบบนี้ไม่หล่ออะไรเงี้ยแต่เราก็ได้ยินแต่เสียงอย่างเดียวนี่คือเหมือนเขาจะอายุเยอะแล้ว เพราะว่าเสียงเหมือนเป็นเสียงเหมือนลุง สวัสดีครับ ถ้าเราได้ยินเสียงแบบที่เราชอบอะเราจะคิดว่าหล่อโอ้อาจจะแบบโอ้สูงล่ำขาวจมูกโด่งอะไรเราก็คิดไปเนาะประมาณอย่างนั้นค่ะแต่ว่าพอนึกไปนึกมาเราก็ไม่เป็นไรหรอกเราใช้ชีวิตด้วยเสียงถ้าเราพอใจเสียงหล่อไม่หล่อก็ไม่เป็นไรสูงต่ำดำขาวไม่เป็นไรขอให้เขาใจดีกับเราก็พอ เรามีความรู้สึกดีๆต่อกันเกิดขึ้น มันเป็นความรู้สึกที่ไวมากๆเพราะว่ามันแค่ได้ยินเสียงครับกับพลอยนี่เป็นคนเดียวที่คุยกันแลกเปลี่ยนกันมาต่อเนื่องเลยครับคุยกันมาตลอด คุยกันแบบไม่หยุดไม่หย่อนไม่หลับไม่นอนคุยกันแบบโอ้โหเป็นอารมณ์ที่ประมาณว่าคุยปุ๊บนี่เก็บไปฝันเลย ขึ้นข้อความไม่ใช่ความรักในจินตนาการ เรามีอะไรบางอย่างจะบอกเธอ แต่ไม่รู้ว่าบอกเธอแล้วเธอจะรู้สึกยังไงประมาณเนี้ยค่ะเขาก็เลยบอกว่ามีอะไรบอกได้ ก็เลยตัดสินใจบอกไปว่าถ้าเราไม่ปกติเหมือนเธอจะรู้สึกรังเกียจเราไหม ขึ้นข้อความเราเป็นคนตาบอด แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็มองไม่เห็นเหมือนกัน ก็เลยเป็นเรื่องตลกไปเลยว่าอ้าว เราโล่งอกแล้วเราก็เล่าให้ฟังตัดสินใจบอกเขากลับในวันนั้นเหมือนกัน ขึ้นข้อความคนตาบอดคบคนตาบอด หลังจากที่พลอยเขาบอกว่าเขามองไม่เห็นเนี่ยมีสะดุดบ้างในความรู้สึกแต่ว่าในเมื่อความรักมันเกิดขึ้นก่อนที่เราจะรู้เรื่องราวแล้วเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องเล็กไป ก็เป็นความสบายใจมากๆเลยครับ ขึ้นข้อความเรามีลูกติดนะ เราอะมีลูกนะ ลูกเราก็อายุประมาณ9 ขวบ 10 ขวบเนี่ยค่ะเธอรู้สึกยังไง โมบายแขวนประตูพลิ้วไหวตามแรงลม ผมรู้สึกสะดุดกึกนิดนึงในความรู้สึกผมก็เลยตอบไปว่า ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าก็ยอมรับว่าตอบไม่เต็มปากนะครับคือสิ่งที่เราวางไว้เนี่ยความรักในอุดมคติที่เราคิดไว้เนี่ยมันไม่มีเลยนะครับเราอยากจะได้คนปกติ เราก็ไม่ได้คนตาบอด เราไม่ชอบคนที่เขาเป็นม่ายแต่ว่าเราก็ต้องมาดูแลคนที่เขามีลูกติด คือสิ่งที่เราไม่ต้องการมันมีหมดเลย มันก็เลยให้ความรู้สึกว่าเราหรือวะเนี่ยนี่เหรอชีวิตเรามันแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าเศร้านะด้วยความที่แบบว่ามันมีความรักให้กันแล้วมีใจให้กันแล้ว มันก็เลยรู้สึกว่า ก็ไม่เป็นไร ถ้าสมมุติว่ามันดูแลกันได้ ก็ดูแลกันไปก่อน จนกระทั่งเราตัดสินใจนัดเจอกัน แล้วก็จากนั้นเราก็อยู่คบกันเรื่อยมา พลอยและเข้มนั่งเคียงข้างกันบนเตียงนอน พลอยยกมือขวาขึ้น ใช้ปลายนิ้วมือสัมผัสที่ใบหน้าของเข้ม ไล่จากคางขึ้นไปที่แก้มด้านซ้าย และลูบกลับมาบริเวณปลายจมูก ทุกวันเนี้ยพอนึกย้อนหลังไปอะไม่ใช่แค่สิ่งที่ดีที่สุดในตอนนั้น แต่จนทุกวันเนี้ยเราก็ยังรู้สึกว่าเขาคือสิ่งที่ดีที่สุดจนถึงตอนนี้ แล้วก็คิดว่าถ้าเขาเป็นอยู่อย่างนี้ก็คงจะต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดตลอดไป ขึ้นข้อความปัจจุบัน มันเกิดอะไรขึ้นอะไรเลย 4 ขวบแล้ว 14 อีกครั้งตึงไปวัดบ่เฮามันหาเหตุบุญ รุ่นโปรยปลา บุญวันเกิด ขึ้นข้อความวันเกิดพลอย ไม้เท้าขาวแกว่งไปมาตามการบังคับของเข้ม เข้มสวมรองเท้าสีดำก้าวนำพลอยที่สวมรองเท้าสีขาว พลอยเกาะข้อศอกด้านซ้ายของเข้มแล้วเดินตามหลัง พอเรามีประสบการณ์ชีวิตมาไม่ต่างกันทำให้การปรับความเข้าใจการปรับความรู้สึกนึกคิดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเป็นคนตาดีกับคนตาบอด เราอาจจะต้องได้ตั้งคำถามว่าเขาทำอันนี้ได้ไหมเราทำอันนี้ได้ไหมอย่างเงี้ยสิ่งเหล่านี้เราไม่ต้องมาทำความเข้าใจ เพราะว่า
เรามีวิถีทางชีวิต มีทำนองชีวิตมาเหมือนกัน พลอยและเข้มเดินเข้ามาที่ร้านปลาปล่อย ปลาอะไรดีครับ มีปลาอะไรมั่งคะ ปลาหมอสุขภาพแข็งแรง ปลาหมอสักแววแข็งแรง ร่างกายก็ไร้การเป็นดี อ๋อ ปลาดุกปลาหูสะเดอกข้อมันก็อย่างละ2นะ ชายเสื้อขาวใช้กระชอนตักปลาใส่ถัง ส่งนะ ครับแล้วผมเกาะข้อศอกครับ เข้มเกาะข้อศอกเดินตามหลังชายเสื้อขาว มีพลอยเดินรังท้าย ก้าวลง เข่าลงลึกนิดนึง พลอยก้าวลงขั้นบันไดตามหลังเข้ม ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรและขอให้พรทั้งหมดนี้จงสู่เจ้าของวันเกิดก็คือพลอยมีความสุขตลอดปีและตลอดไปอายุยืนยาว ขอให้ชีวิตรักของเราสองคนสดใสยั่งยืน ถ้ามีอุปสรรคใดๆเข้ามา ขอให้เรามีทางแก้ไข ขอให้เรามีทางออก ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ และเราจะดูแลเจ้าของวันเกิดไปนาน พลอยและเข้มปล่อยปลาที่ซื้อมา แล้วนั่งให้อาหารปลาที่ศาลาริมน้ำน้ำกระเด็นขึ้นมาโดนพลอยและเข้ม ทั้งคู่เบี่ยงตัวหลบ ๆพูดถึงว่าทุกวันนี้เอาเข้าจริง ๆ แล้วเนี่ยความเป็นพวกเราทั้งสองคนเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าจะมีอะไรที่มันผิดแผกไปจากคนปกติ เพราะว่าการใช้ชีวิตก็เหมือนกับคนทั่วๆไปที่มันก็พร้อมจะมีทั้งสุขและทุกข์เข้ามา ขึ้นข้อความชีวิตคู่คนตาบอด ขณะนี้เป็นเวลา 11 นาฬิกา เข้มเล่นพินบนเตียงนอน พลอยนั่งอยู่ข้างเตียง วัง ฮะ เอาอันไก่ที่เทียงแล้วเดี๋ยวเขาไป หิวแล้วมีอย่างในในตู้เย็น เย็นกับนี่เนื้อ อ้าว นี่ผักต่าง โอ้ออมเนื้อและซุปหน่อไม้เอา ๆข้าวเหนียวก็มีแล้ว เจ้าของสุดฝีมือเลยบ่นี่ พลอยเปิดตู้เย็นคุกเข่าลงกับพื้น หยิบถุงใส่น้ำใบย่านางและผักออกมา เดินไปที่ทำกับข้าว อันนี้เฮ็ดซุปหน่อไม้ก่อนหรือเฮ็ดออมก่อน เดี๋ยวสิต้มหน้ำใหม่ใส่ยานั่งไว้ก็จังมาหาหั่นผักหั่นเนื้อเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ขึ้น เข้มรับถุงใส่น้ำใบย่านางจากพลอย แล้วลุกขึ้นยืน ช่องแรกก็ได้เนาะ ช่องไหนก็ได้ใส่เลย แต่บ่แม่นช่องฟิต เออ ช่องแรกอ๋อ เข้มใส่ถุงน้ำใบย่านางเข้าไปในตู้เย็นแล้วปิดประตู พลอยตักน้ำปลาร้าใส่หม้อทำซุปหน่อไม้ ยกหม้อขึ้นตั้งบนเตา แล้วใช้ปืนจุดเตาแก๊ส เอาแสดงว่าเนื้อออกมาจากตู้เย็นได้เนี่ยไปเอามาให้เนี่ยนั่งตันทางเราใส่รถละ นั่งตันทางแล้ว เออ เนื้ออยู่ใส่วะช่องฟิตดีวะ อันนี้ของฟิตมั่ง เอาไปเบิดเลยบ่ เบิร์ดรถ เข้มจับเนื้อผ่านถุงพลาสติกแล้วยื่นให้พลอย โอ้แม่เนื้อเย็น พลอยใช้มีดหั่นเนื้อบนเขียงไม้ มีสิ่งหนึ่งที่ผมมีความรู้สึกว่าผมชื่นชอบนอกจากเสียงของพลอยนั่นก็คือรสฝีมือกับข้าวฝีมือกับข้าวของพลอยเนี่ยเขาเป็นคนที่สั่งได้มากกว่าสั่ง เมื่อก่อนที่เขายังทำลาบไม่เป็นตอนที่อยู่ด้วยกันใหม่ๆเนี่ยผมนึกอยากจะกินเขาก็ทำให้นะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาไม่เคยทำแต่เขาก็จะทำยิ่งทุกวันนี้ยิ่งง่ายเลยเพราะว่าสมมุติว่าเขาอยากจะทำอะไรให้กินอย่างเงี้ยเขาก็เสิร์ชใน YouTube ปุ๊บได้เมนูอาหาร แล้วแต่ว่าเขาจะรังสรรค์อะไร พลอยใช้สากตำซุปหน่อไม้ในครก ใส่ข้าวคั่วลงไป แล้วใช้ทัพพีกับสากคลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ก็ยิ้มแล้ว เข้มใช้มือหยิบซุปหน่อไม้ในครกขึ้นมาชิม ไปซิมหลายสัตว์ จางเลย พลอยเหยาะน้ำปลาใส่ลงในครก เข้มชิมซุปหน่อไม้อีกหนึ่งค ทุกวันนั้นเข้มอยู่ เอา อีกอี ห่วยนั่นแมนบ่หรอ อีกนิดนึงค่ะ ซีซีมาหรอก จิ้ม โอ้ยมาต้องกินแล้วนอกเขาเลยซีมันก็แล้วนะ ำเข้มใช้มือหยิบซุปหน่อไม้ขึ้นมาจากครก ใส่เข้าปากแล้วเคี้ยว อูกด ฮะ แล้วไหม ว่าอิ่มซะเนาะซีมันเสียไป เจ้าเหรอ อีหลีเด้อ สิ่งที่ผมประทับใจไม่รู้ลืม คือยังไงก็ยังใหม่ต่อผมเสมอเนี่ยก็คือการรังสรรค์กับข้าวของเขาเนี่ยแม่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมว่าคนที่เขามีความรักเนี่ยแค่ต้มมาม่ากินด้วยกันก็ยังอร่อยแล้ว แต่ว่านี่คือมันคือสุดยอดของความสุขเลยก็คือ เขาสามารถรังสรรค์อาหารใหม่ๆ ในเมนูเดิมๆให้ผมกินได้เนี่ยแม่มันสุดยอดมากๆฉะนั้นชีวิตในปัจจุบันทุกวันนี้ผมก็เลยได้ว่าเป็นชีวิตที่
มีความสุขมาก พลอยย้ายกระติบข้าวเหนียวมาวางไว้ตรงกลางระหว่างพลอยและเข้ม อ่ะแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ซุปหน้ำไม้ ใช่ หอมเนื้อ เข้มตักอ่อมเนื้อขึ้นมาสด เอ๊ะระวังลงไป ล่มตัว เพชรจังเลยจะประหยัดของกินเผ็ดรวดห้ามแต่ว่ากินเผ็ดพวกเราเด็กแซ่บปะ แซ่บ สุดยอดเลย ก้องดีต้องทายกินโดน เรื่องของความสุขก็ผ่านไป คือที่พูดอย่างนี้เพราะว่า ไม่ได้ว่าต่อไปชีวิตที่มันจะทุกข์อะไรนะ แต่ว่าผมกำลังจะบอกว่าบางทีเนี่ยเรื่องของความรักเนี่ยมันก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามา บางทีก็เพื่อทดสอบความรู้สึกเราเอง ทดสอบภูมิต้านทานทางความรู้สึกทางจิตใจของเราด้วย ขึ้นข้อความครอบครัวไม่ยอมรับ ครอบครัวของพลอยไม่มีปัญหาค่ะ พ่อกับแม่เขาเข้าใจ พ่อกับแม่ชอบเข้มมาก ก็จะมีบ้างกับครอบครัวของเข้ม เพราะว่าก็ธรรมดาของคนไทยแล้วเนาะผู้หญิงที่ผ่านการมีครอบครัวแล้วเรามีลูกติดเราอายุเยอะกว่าการศึกษาก็น้อยกว่า คือทุกอย่างมันแตกต่างไปหมดเลยนะคะมันดูไม่ดีมากเลย เพราะว่าเขายังเป็นหนุ่มโสด แล้วก็สถานะเนี่ยจริงๆก็คือเป็นนักศึกษาอยู่เลย แต่เราเข้าใจนะว่าครอบครัวใครเขาก็รักแล้วก็ห่วงทั้งนั้นแล้วยิ่งมองไม่เห็นด้วยกันทั้งคู่เนี่ยจะดูแลกันได้เหรอ พลอยใช้พัดสีขาวในมือพัดเข้าหาตัวเอง แล้วหันไปพัดให้เข้มที่นั่งร้องเพลงอยู่ข้างกันในตลาด ผมก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ทางบ้านผมเนี่ยเขารู้ไม่ใช่รู้ธรรมดานะรู้แล้วก็รับได้ด้วยว่าผมทำอะไรอยู่ ตอนนั้นผมเรียนยังไม่จบ แต่ว่าผมก็มาเปิดหมวกกับพลอย พี่ที่บ้านเขาก็พูดดักคอไว้เลย จะไปทำอย่างเขานะ ผมก็เลยพูดติดตลกไปว่าผมไปลองทำมาแล้วสนุกดีบอกกับเขาแล้วก็ท้ายที่สุดเขาก็คิดว่าพอจะมาหลอกผมหรือเปล่า ก็คุยกันไปออกแนวทะเลาะกันนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของความไม่พอใจทั้งปวง เป็นจุดที่ทำให้ผมรู้สึกว่าไม่อยากคุยละอยากจะทำอย่างไรก็ได้ให้ตัวเองไปอยู่ในที่ที่ไม่ต้องมีคนรู้จักเรา เพื่อที่เราจะมีลมหายใจเป็นของตัวเอง เราจะได้มีชีวิตเป็นของตัวเอง ขึ้นข้อความอยากจะหนีให้ไกล อยากจะหนีให้ไกล เข้มสวมเสื้อสีแดงนั่งอยู่ตรงชานพักบันได ไกลแสนไกล ขึ้นข้อความพิสูจน์ตัวเอง เราก็พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองทำให้เขารู้ว่าเราไม่ต้องขอตังค์เขาใช้อะไรอย่างเงี้ยครับสามารถที่จะอยู่ได้โดยที่ทุกสิ่งทุกอย่างเราทำขึ้นมาด้วยตัวเราเอง นิ้วด้านซ้ายของเข้มขยับไปมาตามคอร์ดเพลงที่เล่น นิ้วด้านขวาเกากีตาร์ไปตามจังหวะ ต้องทำให้เขารู้ว่าเราสามารถดูแลกันได้ เราจะต้องทำอะไรก็ได้ ให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยอยู่กันได้โดยที่ไม่เพิ่มภาระให้เขาอยู่กันได้ โดยที่เราสองคนเนี่ยดูแลกันเองได้อย่างแบบเป็นอย่างดีอะไรเงี้ยค่ะ พลอยนั่งอยู่บนพื้นเยื้องกับเข้มที่พิงเตียงนอนเล่นกีตาร์หน้าจอกลายเป็นสีดำโมบาย2 อันแขวนอยู่ที่ประตู ฮะ ใส่ชุดไหนดีวะ มันเป็นตลาดสวนมันบ่สไตล์ออกกระโปรงยี่น้อยกันเนี่ยมันน่าสิเขากับบรรยากาศนะ กระโปรงเตาก็พิษเอาสุดนี้คนกันนะเพื่อนว่าสีแดงได้ล่ะ พอดีก็ใส่แล้วเขาสิใส่เชิ้ต เข้มนั่งเล่นกีตาร์แล้วร้องเพลงอยู่บนเก้าอี้พลอยเดินออกมาจากห้องน้ำสวมชุดเดรสสีแดงสั้นเหนือเข่ามีลายเส้นสีดำ ผู้ชายแต่งตัวสบาย พลอยนั่งบนเตียงนอนใช้แปรงและนิ้วมือลงอายแชโดว์สีชมพูที่เปลือกตาใช้แปรงปัดแก้มทาลิปสติกแล้วเม้มปากเข้าหากันเข้มเปิดตู้เสื้อผ้าหยิบเสื้อยีนแขนยาวออกมา ๆจากของสงสัยว่างานเขาวะรีดคิดตัว เรียนตามเขามาไหนแล้ว อันนี้เสื้อยีนตัวนี้แล้วเสื้อขาวอยู่ใส่วะจากนั้นผมกับพลอยก็ใช้ชีวิตในการที่จะยึดเอาอาชีพการเล่นดนตรีเนี่ยเป็นหลักในการเลี้ยงชีพ แล้วก็อยากจะทำให้การเปิดหมวก มันไม่ใช่อยู่แค่การเปิดหมวก ก็เลยพัฒนาตัวเอง คือไม่ใช่แค่เปิดหมวกหากินไปวันๆแต่ว่าต้องทำอย่างไรก็ได้ เพื่อที่จะมีคนเห็นคุณค่าของเรา มีคนเห็นผลงานของเราทำมาเรื่อยๆก็มีคนสนใจเชิญเราไปเล่นตามงานแต่งงานจัดกิจกรรมเ
เปิดบูธขึ้นสเตจขึ้นเวทีใหญ่ๆเขาก็จะเห็นคุณค่าหรือว่าเห็นเมสเสจที่เราส่งออกไปเองว่าเรามันไม่ใช่แค่อยากจะเปิดหมวกแต่ว่าเราต้องการงานซึ่งเป็นลมหายใจหลักในการใช้ชีวิตของเราอะไรเงี้ยครับเวลาที่ไปทำงานด้วยกันเราก็แทบจะเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรปาต้องโกกับโอวัลตินคือไปไหนมาไหนนี่แทบจะไม่ห่างกันเลย ไม้เท้าขาวในมือด้านขวาของเข้มแกว่งไปมาเข้มถือตู้แอมสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวใส่กางเกงสแลกกับสายเอี้ยมสีดำสวมแว่นตาและหมวกปีกรอบสีครีมพลอยสวมกางเกงขาสั้นไว้ด้านในเดรสสีแดงสะพายกระเป๋ากีตาร์ไว้ด้านหลังทั้งคู่เดินไปตามถนนด้านหน้าแฟลตที่พักอาศัย ทุกวันนี้เวลาทำงานด้วยกันเนี่ยความรู้สึกน่าจะใช้คำว่ามันเป็นความสุขที่คุ้นเคยมากกว่าค่ะมันเป็นความสุขที่เราได้ทำงานร่วมกันทุกอย่างมันรวมอยู่ในคนสองคนเป็นทุกอย่างทั้งความรักทั้งบทเพลงในความรู้สึกคือมันเป็นสิ่งที่วิเศษมากๆเลยในการทำงานในการใช้ชีวิตคู่มันเหมือนกับว่านี่แหละคือเราก็ได้พลอยมาช่วยเติมเต็มพลอยคือเสียงร้องที่ผมตามหามาผมได้เนื้อร้องแล้วหลังจากที่ผมเป็นแค่ทำนองมานานเหมือนกับว่าพลอยเป็นคนที่ทำให้ความสุขที่ผมเคยวางมันกลับขึ้นมาครับมันไม่ใช่ความสุขธรรมดาแต่ว่ามันหมายถึงความสุขแล้วเป็นความสุขที่ยั่งยืนด้วยเพราะว่าผมใช้มันเป็นอาชีพหลักในการที่จะเลี้ยงตัวเองตลาดในสวนมีคนนั่งกินขนมตรงโต๊ะที่จัดไว้พลอยและเข้มนั่งร้องเพลงอยู่ใต้ร่มสนามสีเขียวหลังจากที่เราเริ่มมีคนรู้จักเราก็กล้าที่จะเปิดตัวเองมากขึ้นกล้าที่จะคุยกับคนที่บ้านมากขึ้นเขาก็เห็นว่าเราเนี่ยมันน่าจะอยู่ด้วยกันได้จริงๆมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมพาพลอยไปเที่ยวที่หนองคายพาพ่อพลอยแล้วก็พาแม่พลอยไปด้วยครับครั้งนั้นเป็นครั้งที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญเขาคงคิดกันไว้แล้วแหละว่าเขาจะผูกข้อไม้ข้อมือให้เพราะว่าเห็นเราอยู่ด้วยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วพอบอกว่าผูกข้อไม้ข้อมือให้ผมเหมือนปลดล็อกในความรู้สึกทุกอย่างมันโล่งไปหมดคือนั่นมันแปลว่าพลอยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในบ้านผมเป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการแล้วรู้สึกดีใจค่ะว่าในที่สุดความอดทนของเราก็ได้รับการยอมรับแล้วการพิสูจน์ของเราได้รับการยอมรับแล้วว่าเราไม่ได้ไปเป็นตัวเพิ่มภาระให้เขาเราไม่ได้หลอกลูกเขาเราไม่ได้หลอกน้องเขาไม่มีใครถ่วงใครไม่มีใครรั้งใครให้อยู่ตรงนี้แต่เราอยู่ด้วยกันเพราะเรารักกันนะคะเหมือนกับว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการใช้ชีวิตคู่อย่างเป็นกิจลักษณะแล้วก็อย่างเป็นทางการอย่างมีความเป็นจริงเป็นจังสักทีพลอยและเข้มนั่งร้องเพลงเคียงข้างกันในตลาดสวนความรักบางทีมันไม่มีรูปแบบไม่ต้องไปกำหนดว่าคนที่เราชอบจะต้องเป็นรูปร่างอย่างนี้เป็นเสียงอย่างนี้เขารักเราไหมเรารักเขาไหมเรารักกันจริงๆเหรอแค่นั้นพอทำให้ผมต้องย้อนคิดถึงเรื่องที่เป็นอุดมคติของผมเกี่ยวกับเรื่องความรักที่ผมเคยมีนะว่าจากที่เราเคยคิดว่าเราจะต้องหาใครสักคนมาเป็นหูเป็นตาให้กับเราผมว่าทุกวันนี้มันไม่จำเป็นละด้วยความที่ว่าคนรอบๆข้างเนี่ยหรือแม้กระทั่งสื่อสารสนเทศเทคโนโลยีต่างๆมันถูกพัฒนามาให้คนตาบอดสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีตรงนี้ช่วยเหลือตัวเองได้มันมีความรู้สึกว่าคนรอบข้างเราเขาพร้อมที่จะเป็นหูเป็นตาให้กับเราโดยที่เราเลือกเอาใครก็ได้ที่เราถูกใจเรามาเป็นคู่ชีวิตโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าเขาคนนั้นจะมาเป็นตาให้เราหรือไม่ก็ตามผมว่าท้ายที่สุดแล้วพลอยนี่แหละคือทุกสิ่งที่ผมเรียกว่าใช่ละขึ้นข้อความ10 ปีกับบทพิสูจน์รักแท้เคยถามเหมือนกันค่ะว่าเขาอยากมีลูกของเขาจริงๆไหมเขาก็ว่าเขาก็อยากมีแต่ว่าถ้าเราไม่พร้อมเขาก็โอเคไม่เป็นไรเขาตามใจเราเพราะว่าเขายอมรับทุกอย่างแล้วยอมรับเรายอมรับลูกที่ติดเรามามันลูกเขาก็พูดกับลูกเราเป็นใช้คำว่าพ่อแทนตัวได้แบบเต็มปากเต็มคำลูกเราเองก็เรียกเขาว่าพ่อได้เต็มปากเต็มคำความรู้สึกคือคิดว่าสมบูรณ์แล้วค่ะเพราะว่าเหมือนเราเป็นครอบครัว3 คนพ่อแม่ลูกจริงๆอะไรเงี้ยขึ้นข้อความมีครอบครัวที่สมบูรณ์แล้วเมื่อเวลาที่เรามีความรักเนี่ย
อยากจะบอกทุกคนว่าไม่ว่าเราจะเกิดมาเป็นยังไงนะคะ เป็นคนปกติพิการเคลื่อนไหว ตาบอด หูหนวก หรือจะยากจนจะร่ำรวย อย่าเอาตรงนั้นมาเป็นอุปสรรคนะคะ เพราะว่าความรักมันเป็นเรื่องของความรู้สึกมันเป็นเรื่องของหัวใจด้วย ถ้าเรารู้สึกว่าใช่ละเรารักคนเนี้ยเรารักกันแล้วเนี่ยขอให้อดทน อย่าเอาอะไรก็ตามมาให้มันมาบั่นทอนความรักนะคะ ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เพราะว่าเรารักกันเนี่ยแหละค่ะเป็นสิ่งสำคัญที่สุด แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามผมว่าเรื่องของความรักเนี่ยมันอยู่ที่ทุกคนมันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนปกติหรือว่าพิการ หรือว่าพิการแล้วจะต้องมีความรักแบบไหน มันเป็นเรื่องของทุกคนที่มีหัวใจเหมือนกันที่จะต้องมีความรักเหมือนกัน แล้วก็ความรักนั้นมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เหมือนที่เขาบอกว่ารักไม่มีพรมแดนผมว่าอันนี้เรื่องจริง ขึ้นข้อความสีขาวกลางหน้าจอ ความรักไม่ทำให้คนตาบอด ขึ้นข้อความด้านล่างซ้าย เพลง บางสิ่ง วง PK Folk พลอยและเข้มนั่งอยู่บนเตียงนอน ยกมือคนละข้างขึ้นมาทำเป็นรูปหัวใจคู่กัน มีรอยยิ้มประดับอยู่บนใบหน้า ขนมอะไรเสียงดังที่สุดในโลกมันจะเป็นนิดหน่อยเพิ่นถามนะ ขนมยัง เอาไปทำขนมปังวันนี้ ขนมตูมตาม มันมาดังเราตุ้มตามว่า ตูมตาม ขนมปัง ตูมตาม พลอยและเข้มนั่งกินขนมปังท่ามกลางคนเดินผ่านไปมาในตลาด ขาคนเขามีความหักทุกอย่างมันสีดีค่ะคล้ายโลกเป็นสีชมพูไหมบานบ่ว่าจะเป็นกลางคืนกลางเว้นพระจันทร์นกบินใกล้ขันหมาเฮายุ่งกัดติ มันก็สีดีเบิด พลอยสอดมือขวาเข้าไปคล้องแขนซ้ายของเข้ม พลอยและเข้มยืนเท้าแขนตรงระเบียงสูงระดับอก มีนกบินผ่านแสงแดดสาดส่อง พลอยเกาะข้อศอกเข้มที่เดินนำหน้า มือขวาของเข้มจับไม้เท้าขาว ทั้งคู่เดินบนถนนเส้นเล็ก พลอยยื่นขนมปังอาหารปลาให้เข้ม1 ก้อน ว้าวว้าวมาครับนี่เลยมานี่เอ้านี่ เข้มหยิบขนมปังจากมือพลอยโยนลงน้ำ ชายหญิงสูงวัยคู่หนึ่งขับเรือผ่านหน้าเข้มและพลอย ขึ้นข้อความ ขอบคุณ เข้ม พลอย ผลิตโดยบริษัทบุญมีฤทธิ์มีเดียจำกัด สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์